ปุ่นกำลังประกาศศักดาหลังจากเฝ้าดูมหาอำนาจอย่างสหรัฐและจีนแข่งกันพัฒนาเครื่องบินรบยุคที่ 6 มาอย่างยาวนานวันนี้ญี่ปุ่นขอร่วมวงเจ้าเวหา Mitsubishi FX เครื่องบินรบล่องหนรุ่นใหม่ล่าสุดที่ญี่ปุ่นหมายมั่นให้เป็นกำลังสำคัญของกองทัพอากาศในอนาคตแต่คำถามคือ FX ลำนี้จะก้าวขึ้นมาเทียบชั้น NGAD ของสหรัฐและ J50 ของจีนได้แค่ไหนญี่ปุ่นกำลังกำหนดอนาคตของตัวเองหรือยังต้องพึ่งพาพันธมิตรตะวันตกญี่ปุ่นเคยเป็นหนึ่งในมหาอำนาจทางการบินตั้งแต่ยุคของเครื่องบินซีโร่ไฟเตอร์ในสงครามโลกครั้งที่ 2แต่หลังจากแพ้สงครามญี่ปุ่นถูกจำกัดศักยภาพทางทหารอย่างหนักตามรัฐธรรมนูญที่กำหนดให้มีเพียงกองกำลังป้องกันตนเองแต่เมื่อภัยคุกคามจากจีนและรัสเซียเพิ่มขึ้นญี่ปุ่นจำเป็นต้องเปลี่ยนยุทธศาสตร์นำไปสู่การพัฒนา X2 ชินเครื่องบินรบล่องหนต้นแบบที่เปิดตัวในปี 2016 แม้จะไม่เข้าสู่สายการผลิตจริงแต่โครงการนี้ช่วยให้ญี่ปุ่นพัฒนาขีดความสามารถของตัวเองและนำไปสู่โครงการ FX ซึ่งจะเป็นเครื่องบินรบยุคที่ 6 ของญี่ปุ่นในเร็วๆนี้ครั้งนี้ญี่ปุ่นไม่ได้พึ่งพาสหรัฐเพียงอย่างเดียวแต่ยังจับมือกับอังกฤษและอิตาลีผ่านโครงการ Global Combat Air Program หรือ GCAP เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีอากาศยานล้ำสมัยเป้าหมายของพวกเขาคือสร้างเครื่องบินที่สามารถเทียบชั้นกับมหาอำนาจทางการบินของโลกญี่ปุ่นกำลังเดินหน้าเข้าสู่ยุคใหม่ของเทคโนโลยีทางทหารด้วยการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 6 ที่จะเข้ามาเปลี่ยนโฉมการป้องกันประเทศแม้ว่าในอดีตญี่ปุ่นจะถูกจำกัดความสามารถด้านกองทัพจากผลพวงของสงครามโลกครั้งที่ 2แต่ด้วยสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงไปญี่ปุ่นจึงเริ่มลงทุนครั้งใหญ่ในโครงการ Mitsubishi FX ซึ่งเป็นก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมการบินทางทหารของประเทศซึ่งแม้จะเป็นพันธมิตรใกล้ชิดของสหรัฐแต่ญี่ปุ่นกลับไม่ได้รับอนุญาตให้ซื้อ F-22 Raptor ทำให้ต้องพัฒนาเครื่องบินรบล่องหนของตัวเองโดยอ้างอิงเทคโนโลยีจาก F-35 และร่วมมือกับโครงการ Tempest ของสหราชอาณาจักรและอิตาลีโครงการ FX เป็นผลจากความร่วมมือระหว่างญี่ปุ่นอังกฤษและอิตาลีภายใต้โครงการ Global Combat Air Program โดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาเครื่องบินขับไล่ที่มีความสามารถเหนือกว่าเครื่องบินรบยุคปัจจุบันทั้งในด้าน Stealth AI Assisted Piloting และการควบคุมโดรน Loyan Wingman คาดว่า FX จะเข้าประจำการในปี 2035 เพื่อทดแทน Mitsubishi F2 ที่ล้าสมัยเทคโนโลยีใหม่นี้จะทำให้ญี่ปุ่นมีศักยภาพที่ทัดเทียมกับประเทศมหาอำนาจด้านอากาศยานรบและอาจเป็นอีกหนึ่งหมากสำคัญในสมรภูมิยุคใหม่ FX ถูกมองว่าเป็นก้าวสำคัญของญี่ปุ่นในการพัฒนาเครื่องบินรบของตัวเองและอาจกลายเป็นคู่แข่งในเวทีเครื่องบินรบยุคที่ 6 ของโลกอย่างไรก็ตามด้วยความร่วมมือที่ลึกซึ้งระหว่างญี่ปุ่นกับสหรัฐมีความเป็นไปได้ว่าเทคโนโลยีจาก FX อาจถูกนำไปต่อยอดในโครงการลับที่พวกเขาทำร่วมกันซึ่งอาจรวมถึงการพัฒนาขีดความสามารถของ F-35 ให้ก้าวไปสู่มาตรฐานของเครื่องบินรบยุคที่ 6 อย่างแท้จริง Mitsubishi FX มาพร้อมกับเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ออกแบบมาเพื่อให้ญี่ปุ่นสามารถรักษาความได้เปรียบในสมรภูมิทางอากาศแห่งอนาคตหนึ่งในเทคโนโลยีหลักที่ถูกพัฒนาอย่างโดดเด่นคือ Stealth Coating รุ่นใหม่ที่ช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์ทำให้เครื่องบินมีความสามารถในการหลบหลีกและเข้าถึงเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับเครื่องบินยุคที่ 6 อย่าง NGAD ของสหรัฐและ J50 ของจีนอีกหนึ่งนวัตกรรมสำคัญคือระบบ AI Control Drone หรือ Loyan Wingman ที่ช่วยให้ FX สามารถควบคุมฝูงโดรนร่วมปฏิบัติการได้โดรนเหล่านี้สามารถทำหน้าที่ลาดตระเวนโจมตีเป้าหมายหรือแม้แต่ทำหน้าที่เป็นโล่กำบังให้กับเครื่องบินขับไล่เพิ่มขีดความสามารถในการรบโดยไม่ต้องให้มนุษย์เข้าไปเสี่ยงโดยตรงในด้านพลังขับเคลื่อน FX อาจติดตั้ง Hypersonic Engine ซึ่งช่วยให้สามารถทำความเร็วได้เหนือกว่าเครื่องบินขับไล่ยุคก่อนและเพิ่มระยะปฏิบัติการได้ไกลขึ้นนอกจากนี้ยังมีการพัฒนาอาวุธพลังงานสูงที่สามารถใช้สำหรับป้องกันตนเองจากขีปนาวุธหรือแม้แต่ใช้โจมตีเป้าหมายได้โดยไม่ต้องพึ่งพากระสุนแบบเดิมอีกหนึ่งจุดเด่นคือ Radar Jamming System ซึ่งเป็นระบบก่อกวนเรดาร์ขั้นสูงทำให้ศัตรูตรวจจับและติดตามได้ยากยิ่งขึ้นเทคโนโลยีนี้ช่วยเพิ่มความสามารถในการรอดพ้นจากระบบป้องกันทางอากาศและทำให้ญี่ปุ่นสามารถรักษาความได้เปรียบทางอากาศได้ในทุกสถานการณ์แม้ว่า Mitsubishi FX จะเป็นโครงการใหม่ของญี่ปุ่นแต่เทคโนโลยีหลากหลายอย่างก็ถูกพัฒนาให้เทียบเคียงกับเครื่องบินยุคที่ 6 ของสหรัฐและจีนอย่าง NGAD และ J50 อย่างไรก็ตามญี่ปุ่นยังคงต้องใช้เวลาในการพัฒนา Hypersonic Engine และอาวุธเลเซอร์ที่สหรัฐกำลังทดสอบและจีนก็ยังไม่มีข้อมูลแน่ชัดสิ่งที่น่าสนใจคือ Mitsubishi FX อาจต้องรอจนถึงปี 2035 กว่าจะเข้าประจำการในขณะที่ NGAD ของสหรัฐคาดว่าจะเริ่มใช้ในปี 2030 และจีนเองก็กำลังเร่งพัฒนา J50 ให้พร้อมใช้งานภายในปี 2028 ถึงแม้ญี่ปุ่นจะเป็นผู้เล่นรายใหม่ในสนามแข่งขันเครื่องบินรบยุคที่ 6 แต่ด้วยความร่วมมือจากอังกฤษและอิตาลีเทคโนโลยีของพวกเขาอาจสร้างความประหลาดใจให้กับโลกการบินในอีกไม่กี่ปีนี้
ญี่ปุ่นกำลังก้าวเข้าสู่การแข่งขันพัฒนาเครื่องบินรบยุคที่ 6 ท่ามกลางมหาอำนาจอย่างสหรัฐและจีนอย่างไรก็ตามญี่ปุ่นยังขาดประสบการณ์ในการพัฒนาเครื่องบินรบล้ำสมัยเมื่อเทียบกับ2ประเทศนี้ NGAD ของสหรัฐคาดว่าจะเข้าประจำการได้ก่อนปี 2030 และ J-50 ของจีนก็กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วภายในช่วงปี 2028 สิ่งนี้ทำให้ญี่ปุ่นต้องเร่งการพัฒนา Mitsubishi FX ให้สามารถแข่งขันได้แม้จะมีข้อจำกัดแต่ญี่ปุ่นได้รับความช่วยเหลือจากพันธมิตรอย่างอังกฤษและอิตาลีซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Tempest สิ่งนี้ช่วยให้ญี่ปุ่นเข้าถึงเทคโนโลยีขั้นสูงได้เช่นระบบอาวุธพลังงานหรือ Directed Energy และการรบแบบเครือข่ายนอกจากนี้ยังมีการพัฒนาระบบ AI ควบคุมโดรนซึ่งเป็นแนวโน้มสำคัญของเครื่องบินรบยุคใหม่แม้ว่า NJAD และ J-50 อาจเข้าสู่สนามรบก่อนแต่หาก Mitsubishi FX สามารถพัฒนาได้สำเร็จญี่ปุ่นอาจกลายเป็นมหาอำนาจทางอากาศที่ทรงพลังที่สุดในเอเชียและเป็นคู่แข่งสำคัญที่จีนต้องจับตามอง Mitsubishi FX อาจเป็นหมากตัวสำคัญในสมรภูมิยุคใหม่แม้ว่าญี่ปุ่นจะเริ่มต้นช้ากว่าสหรัฐและจีนแต่ความร่วมมือกับพันธมิตรตะวันตกและเทคโนโลยีที่ได้รับจากโครงการ Tempest อาจช่วยให้พวกเขาก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นหลักในยุคเครื่องบินรบเจเนอเรชันที่ 6 อย่างไรก็ตามคำถามสำคัญคือ Mitsubishi FX จะสามารถท้าชน J-50 ของจีนและ NGAD ของสหรัฐได้จริงหรือสหรัฐยังคงเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีอากาศยานล้ำสมัยส่วนจีนก็กำลังก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วญี่ปุ่นจะสามารถแซงหน้าหรือยืนอยู่ในระดับเดียวกันได้หรือไม่คอมเมนต์บอกเราหน่อยคุณคิดว่าใครจะเป็นผู้นำในยุคเครื่องบินรบเจเนอเรชันที่ 6 ก่อนจากกันเรามาดูเครื่องบินรบยุคที่ 5 ของแต่ละชาติมหาอำนาจกันหน่อยว่าแต่ละประเทศมีอะไรเป็นตัวชูโรงบ้างสหรัฐมี F-22 Raptor และ F-35 Lightning II ซึ่งถือเป็นสุดยอดเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 ที่ผสานความล่องหนเข้ากับเทคโนโลยีเครือข่ายขั้นสูง F-22 ได้รับการออกแบบมาเพื่อครองอากาศด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องเปิดโหมดสันดาปท้ายส่วน F-35 มีความสามารถรอบด้านทั้งเป็นเครื่องบินโจมตีและได้พิสูจน์ตัวเองในหลายสนามรบและกำลังเข้าประจำการในหลายประเทศพันธมิตรของสหรัฐจีนส่งเฉิงตู J-20 Mighty Dragon เข้าสู่เวทีโลกโดยพัฒนามาเพื่อท้าทายสหรัฐด้วยเทคโนโลยีล่องหนและขีดความสามารถในการปฏิบัติการระยะไกลช่วยให้สามารถสอดแนมและโจมตีเป้าหมายในระยะลึกได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้จะมีข้อสงสัยเรื่องความสามารถด้านสเตลท์เมื่อเทียบกับคู่แข่งตะวันตกแต่จีนยังคงมุ่งพัฒนาเทคโนโลยีต่อไปเพื่อให้เท่าทันมหาอำนาจด้านการบินของโลกรัสเซียพัฒนาซูคอยซู 57 เฟลอนซึ่งมีความคล่องตัวสูงและอาวุธที่ทรงพลังจุดเด่นอยู่ที่ระบบเซ็นเซอร์ล้ำสมัยและการออกแบบให้สามารถหลบเลี่ยงเรดาร์ได้แม้จะผลิตในจำนวนจำกัดแต่รัสเซียกำลังพัฒนาให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นยุโรปมียูโรไฟเตอร์ไทพูนซึ่งแม้จะไม่ได้ถูกออกแบบให้เป็นเครื่องบินยุคที่ 5 อย่างแท้จริงแต่ก็ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทรงพลังที่สุดในยุโรปด้วยความเร็วและความสามารถในการรบทางอากาศที่โดดเด่นมันยังคงเป็นกำลังหลักของหลายประเทศในนาโตขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ